บนห้างสยามไอคอนมาดูพญาเจ้าพญายามเย็นรอชมพลุไฟที่อยู่ข้างล่างนานๆมาเจอแบบนี้ดีดูมันก็สวยดีห้ามสูบบุหรี่เป๋งเลยเรือจะเข้าดูเรือจะเข้าท่านี่เรือกินอาหารเยอะมากเรือล็อกเรือดินนะอาหารเย็นเลยนี่เครื่องสูงมากก็ไปตามยุคสภาวะเศรษฐกิจเป็นคล้อยไปเรื่อยๆให้ดูริมฝั่งเจ้าพระยาดูเรือริมเลยก่อนที่จะรอดูระบำสายน้ำ
전부 그거 크루즈 타는 사람들이 많고 이게 근데 그런 차인데 이거 아니잖아. 아 크루즈 유로스도 많이 된다. 저기 나가는 내리가 봐야 되겠다. 저런 배는 아니거든. 아, 저 뒤에 저기 아이고 시험에는 저쪽에 지금 나가는 거 바로 거기 있고 조그맣게 쪽배 같은 거. 얼굴은 안 나온다. 이제 이거 강 사진 이런 거밖에 안 나와. 이거는 그냥 야경이 야경 보는 거 눈에 실컷 남고 저 밑으로 뱉고 가면 마타는 이런 데 가고 있어. 못 간다. 네, 들어가자. 와서가 크루즈 배 타지 이제 크루즈도 많이 왔다 갔다 하네. 안 그러면 밑에 왔고 저 밑에 보면 관람차도로 가는 게 왜? 갑시다. 오 멋져.โรงแรมนี้ก็ตามห้องเปิดไฟมากกว่าครึ่งนะครับแสดงว่าคนอยู่มากกว่าครึ่งแล้วก็ห้องที่ปิดไฟนี่แสดงว่าบางทีเขาอาจจะไปเที่ยวข้างนอกยังไม่กลับเข้าห้องมันก็แสดงให้เห็นว่าโรงแรมน่าจะมีการเต็มมากกว่า 90% ของแต่ละวันโรงแรมพวกนี้แพงนะคืนเป็นหมื่นนะพี่น้องมันขึ้นละพันเลยครับ